สวัสดีจ้าปุ้ยมีเสียงสีหายมาเบิงจ้ะโอ้ยตาส่ำใจเบิงเห็นบ่ปุ่นนะกินเห่าปุ้ยแม่พายุเขาเมื่อคืนนี่จ้าพายุเขาไปหมดเลยจ้าเบิงดูแต่เสียดายบ่หลังนึงว่ามันถูกๆเด้อจ้าสองหลังนี่พายุเขาไปหมดอำหำเลยตะเงิดตะงอจ้าลมแห้งคักเมื่อคืนนี่จ้าเบิ่งดูเบิ่งสภาพรู้จ้ะเบิ่งซอยปุ๋ยเนี่ยจ้าพี่น้องโอ้ตายตาเสียเงินจ้ะเสียเงินถิ่มซื่อๆนี่เบิ่งผักปุ๋ยกำลังเขียวจ้ะเบิ่งดูเบิ่งซอยกันดูจ้ะโอ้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 ปุ๋ยก็ไม่อย่างไรจ้ะปุ๋ยก็อยากให้มาเบิ่งสำนีแหละจ้ะแต่ปุ๋ยถือผ้าไปเบิ่งหลังพุ่นจ้ะเบิ่งดูขนาดเอาเอียงทมไว้ได้นี่มันก็ยังปิวไปได้โอ้ยมันดูตายผักปุ๋ยเบิ่งโอ้ยผักความอ่องน้องเอ็งๆอยู่พุ่นนะจ้ะพายุเขาเนาะแต่ว่าอันพุ่นบ่เป็นหยังจ้ะพุ่นเห็นบ่สองหลังพุ่นแข็งแรงแต่ว่าสองหลังเนี่ยแพงกว่าสองหลังพุ่นแต่ว่าบ่แข็งแรงโอ้ยจ้ะตายมึงรู้มันหักเลยน่ะมันเป็นพลาสติกจ้ะมันหักเห็นบ่อุ้ยไปเลยจ้าสวัสดีค่ะ